เดินมาเร็วๆเดี๋ยวไม่กล้ามาใช่ไหมล่ะดูนักเลงเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่โอ้โหขนหลังชันไปเร็วเดี๋ยวมันกัดตูดเร็ว